ถ้าจะถามว่ามะเร็งชนิดเดียวกันนะคะเมื่อ20ปีก่อนกับปัจจุบันเนี่ยหน้าตาต่างกันไหมก็ต้องตอบว่าไม่ต่างนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือความซับซ้อนแล้วก็รายละเอียดของผลการตรวจชิ้นเนื้อที่เราต้องให้กับผู้ป่วย pathologist หรือว่าพยาธิแพทย์เนี่ยนะคะก็คือแพทย์ที่ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยโรคของผู้ป่วยจากชิ้นเนื้อนะคะถ้าในแง่ของมะเร็งเนี่ยหน้าที่หลักของเราก็คือบอกว่าคนคนนี้เป็นหรือไม่เป็นมะเร็งถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดอะไรระยะไหนเราก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะเราแทบจะไม่ค่อยได้พบกับผู้ป่วยโดยตรงแต่ว่าเราก็จะรู้จักผู้ป่วยของเราเนี่ยผ่านสไลด์ชิ้นเนื้อขนาด3ไมครอนของเขาผลการตรวจชิ้นเนื้อที่เราให้เนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการรักษามะเร็งนะคะที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไม่ได้มีคุณหมอที่ดูแลแค่คนเดียวนะคะมีบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายแผนกที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาผู้ป่วยรายหนึ่งก็ไม่มี distant metastasis นะครับที่แล้วก่อนหน้านี้ก็คงต้องเร่งรีบในส่วนของการผ่าตัดให้เร็วที่สุดนะคะมะเร็งมันไม่ได้เลือกที่จะเกิดกับใครไม่เลือกอายุเพศเชื้อชาติไม่เลือกอาชีพนะคะแม้กระทั่งกับคนเป็นหมอก็เป็นมะเร็งได้แต่มันมีอยู่ก้อนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสและน่าเป็นห่วงเลยอย่างที่เราทำทูเมอร์บอร์ดกันบ่อยๆเห็นแบบนี้เนี่ยก็อยู่ในคาลิโฟวีละเราดูสไลด์ผู้ป่วยมะเร็งเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราต้องมาดูสไลด์ชิ้นเนื้อตัวเองในเมื่อเราเลือกที่จะไม่เป็นมะเร็งไม่ได้เราต้องเลือกที่จะรักษาได้เลือกวิธีที่เหมาะกับเราเลือกคนที่จะดูแลเราเข้าใจเราเลือกที่จะมีความหวังแล้วก็ส่งต่อความหวังนี้ให้กับคนอื่นทุกวันนี้เวลาที่เราทำงานเราดูสไลด์ชิ้นเนื้อของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราก็พยายามเราก็จะคิดว่าอยากให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่ามะเร็งมันไม่ใช่ death sentence นะคะมันไม่ใช่วาระสุดท้ายของชีวิตเรายังมีความสุขกับชีวิตได้เพราะว่าเราไม่ได้สู้มะเร็งคนเดียวนะคะเรามีครอบครัวเรามีคนที่เรารักเรามีคุณหมอแล้วก็เรามีคนอีกมากมายที่พร้อมจะสู้ไปกับเราเพื่อให้รอยยิ้มของเรากลับมาอีกครั้ง